น้องไปเบิ้งบนเขาคือรถพดว่าเด้อครับไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจ่ายไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกันเลยกดแชร์ก่อนคำที่สามเป็นแม่เด้อครับคลิปหนาพอกันไหมสวัสดีครับผม